ว่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มหมูของพี่ทนายครับโอ้เพียบอันนี้คือแม่นี่พ่ออ๋อนี่พ่อมันหยุดนี่เป็นเงินให้เงินนี่ชุดนี้คือรอประกอบอย่าไปดูพ่อนอกอ๋อนี่พ่อแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนพ่อนอกพ่อไทยดูยังไงก็เราเพาะมาไงเหรออันนี้พันธุ์ไทยนะผสมไทยไงอย่าไปดูโอ้โหตัวใหญ่มากอันนี้คือพันธุ์นอกโอ้เดี๋ยวผมข้องใจอ่ะผมอยากดูใส่อาหารแล้วไม่เห็นมีอาหารเลยรอใส่เป็นแบบลิ้นอยู่ฮะลิ้นมันชักอยู่แล้วก็ชักสั่งลิ้นแล้วก็ปิดอ๋อต้องให้พร้อมกันอ๋อให้พร้อมกันนี่ก็พ่อแท้นี่คือพ่อแท้โอ้นี่พ่อแท้โหโคตรใหญ่เลยอะแต่ละสายพันธุ์นี่คือพ่อแท้เลยอ๋อมีแค่เป็นสามสายพันธุ์ใช่แล้วพอพ่อแท้แล้วก็มาผสมกับลูกตัวเมียที่เป็น2 สายพันธุ์อยู่แล้วแล้วมาพ่อแท้มาผสมกลายเป็น3 สายพันธุ์เอาไข่ขาวทาข้างบนปุ๊บมันก็จะมีกลิ่นขาวแล้วตัวผู้มันจะขึ้นไปคล่อมแล้วจะมีขาวจะมีขาล็อกเป็นขาล็อกแหมพูดอย่างงี้เหมือนขาหยั่งกันนะอ๋อนี่รอคลอดอันนี้ผสมแล้วไม่ได้มีตารางมันเนี่ยโอ้อันนี้ก็จะคลอดวันที่26 เดือน 2ผสมนี่ผสมเดือน 2แล้ววันคลอดวันที่1 เดือน 8เดือนหน้าคลอดเขานอนอย่างเดียวเลยกินแล้วก็นอนอิ่มนอนหลับตัวนี้ตัวเล็กใช่ปกติเขาต้องจับย้ายแล้วตัวนี้ต้องจับย้ายไปที่คอกที่เพิ่งคลอดใหม่เพราะว่าตัวนี้มันเล็กกว่าพวกแล้วกินไม่ทันกับเพื่อนเขามันใช้ต่างกันหรอกคือของต้องมีไฟเลี้ยงให้เขา4-5 วันไม่น่าจะเกิน3 วันเที่ยวแล้วเที่ยวจะไม่มีแล้วเที่ยวมันจะมีเขาจะตัดเที่ยวด้วยตัดหางแล้วตัดเที่ยวเพราะเที่ยวมันจะกัดหัวนมแล้วเสร็จแล้วแม่มันก็จะเจ็บแล้วก็จะเป็นแผลอักเสบอันนี้คือคอกอนุบาลลูกหมูเอาจากห้องคลอดนะขนาดนี้ประมาณกี่เดือนเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณเดือนกว่าเดือนครึ่งเดือนอ๋อนี่โดมจริงเฮ้ยแสดงว่าไข่ได้กินไข่นี่โอเคเว้ยโอ้หมูยังก็ไข่หมูยังโดบเลยอ่ะไม่ต้องซื้อยาเลือกเลยจะไม่กินหมดเดี๋ยวดูมันกินก็เลยกินโดนให้ลูกกินไปแล้วคอกนี้จะเป็นคอกของสาวคือติงอ่ะรออายุแล้วเดี๋ยวย้ายมานี่สาวเขาเรียกว่าคอกของสาวพูดง่ายๆคือต้องคัดเกรดดีส่วนพวกนี้โตขึ้นมาจะกลายเป็นแม่หมูสูงยาวเข่าดีว่างั้นเถอะสายพันธุ์ไง
ทำสายพันธุ์ขึ้นมาลักษณะมันดีไง ลักษณะดี ตัวนั้นจะเป็นพ่อพันธุ์ ผิวสวย ผิวขาวอันนี้ปลาป่นอันนี้ปลาป่น ก็มารวมๆกัน อันนี้เป็นลำหยาบเมื่อกี้ลำสกัดอันนี้ลำหยาบ ขนาดไหนที่เราถึง มัน ปล่อยขายไปเนี่ย ก็ขนาดไซส์หาบชาวบ้านเขาเรียกไซส์หาบก็คือร้อยโล 100 โล ใครมาซื้อเราไป ก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อเราไม่ฆ่าหมู อ๋อ ซื้อไปจะไปทำอะไรก็เรื่องแต่เขา เขาก็เข้าโรงฆ่าอะไรของเขา อ๋อ แล้วหรือไม่ก็ไปส่งจีน